สวัสดีค่ะป้านันโฟวันนี้ทำกระเป๋าเป็นรูปสามเหลี่ยมเล็กๆห้อยกับพวงกุญแจใช้ใส่ของเล็กๆน้อยๆพกติดตัวตกแต่งให้สวยงามค่ะถ้าเป็นประโยชน์นำไปใช้ได้ช่วยกดติดตามแชร์เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปอื่นต่อไปค่ะ